ันนี้เราอธิษฐานด้วยกันขอพระเจ้าให้หลายสิ่งหลายอย่างที่อยู่ในชีวิตของเราเริ่มต้นชัดเจนมีหลายอย่างปรากฏมากขึ้นในมุมมองชีวิตของเราปรากฏมากขึ้นในวิถีที่เรากำลังเดินไปกับพระองค์ลองทบทวนตัวเองดูเพื่อเราจะนมัสการพระองค์ได้อย่างเข้าใจในเย็นวันนี้ให้ควรทุกอย่างความจริงมากมายประสบการณ์ชีวิตมากมายสิ่งดีๆที่บางครั้งเราไม่รู้ว่ามันเกิดขึ้นกับเราหรืออะไรที่เรานึกย้อนไปแล้วทำให้เราเห็นว่าไม่น่าเชื่อว่าเรายังสามารถมีความสุขได้ทุกวันนี้เพราะสิ่งที่พระเจ้าจัดเตรียมอย่างมากมายสำหรับเราพระเจ้าในเย็นวันนี้เรามีชีวิตที่เราอยู่ที่นี่แล้วเรากำลังใคร่ครวญถึงหลายสิ่งหลายอย่างในวิถีชีวิตของเราพระเจ้าพระองค์เป็นพระเจ้าของเราพระนามพระเยซูเป็นนามเดียวที่เราเห็นถึงความชัดเจนมาตลอดชีวิตของเราเย็นวันนี้จึงเป็นอีกหนึ่งวันพระเจ้าที่เราเองนั้นจะเข้ามานมัสการพระองค์ด้วยความเข้าใจนมัสการพระองค์ด้วยความจริงที่ออกมาจากชีวิตเราจริงๆพระเจ้าเราไม่ปรารถนามาเพื่อเป็นวิธีปฏิบัติแต่เรามาที่นี่พระเจ้าด้วยใจของความปรารถนาความกระหายความต้องการที่เราจะเรียนรู้จริงๆว่าเราจะเป็นหนึ่งเดียวกับพระองค์ในวิถีชีวิตได้อย่างไรพระเจ้าเราไม่ได้เป็นคริสเตียนเฉพาะเวลาที่เรานมัสการแต่การนมัสการทำให้เราบ่งบอกว่าเมื่อผ่านพ้นวันนี้ไปแล้ววิถีชีวิตของการเป็นคริสเตียนของเราจะสำแดงอย่างไรขอพระเจ้าทรงโปรดสอนเราผ่านการนมัสการผ่านการพูดคุยกันในเสียงเพลงผ่านการปลดปล่อยบางอย่างที่พระเจ้าจะมาถึงเราผ่านช่วงเวลาของการสถิตอยู่ของพระองค์ขอพระเจ้าทรงโปรดที่จะให้ความอ่อนล้าละอาใจนั้นถูกการบรรเทาลงความเหน็ดเหนื่อยในฝ่ายร่างกายนั้นถูกทำให้หายไปพระเจ้าเติมเต็มสันติสุขความยินดีความปราบปลื้มใจของพระองค์ไว้ในใจเราไว้ในชีวิตของเราหรือฟื้นจิตวิญญาณเราขึ้นใหม่พระองค์เจ้าด้วยช่วงเวลาที่ดีที่เราเองนั้นต่อเชื่อมสนิทกับพระองค์ขอพระเจ้าอวยพรให้เย็นวันนี้เป็นอีกหนึ่งวันที่แม้ดวงอาทิตย์กำลังจะตกลงแม้ดวงอาทิตย์กำลังจะมืดไปพระเจ้าแต่ความจริงของพระเจ้ากำลังสว่างไสวขึ้นในชีวิตของเราผ่านเสียงการนมัสการและการเริ่มต้นใหม่ที่จะเกิดขึ้นขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพระพรเราพระเจ้าสำแดงสิ่งมากมายที่บางครั้งเราหลงลืมไปพระเจ้าผ่านช่วงเวลานี้พระองค์ไหลฐานต่อพระองค์ขอพระวิญญาณของพระเจ้าสถิตและเคลื่อนไหวอยู่ท่ามกลางเราพระเจ้าในการนมัสการเย็นนี้ด้วยพระองค์ในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนเวลาลุกขึ้นยืนนะครับนมัสการพระองค์ด้วยกันจิตวิญ
าณของข้าพเจ้าเอ๋ยจงสรรเสริญพระเจ้าเถิดจิตวิญญาณของข้าพเจ้าเอ๋ยจงยกพระนามพระเจ้าขึ้นในพระนามพระเยซูอาเมนพระเจ้าพอทุกวันเวลาเราอยากจะสรรเสริญพระนามของพระเจ้าความยินดีเต็มล้นภายในเท
ถวายคำสรรเสริญแด่พระเจ้าชั่วนิรันดร์รับชัยชนะเติมชัยชนะให้เต็มหัวใจให้ความยินดีเต็มล้นภายในถวายคำสรรเสริญแด่พระเจ้าชั่วนิรันดร์ถวายคำสรรเสริญถวายคำสรรเสริญแด่พระเจ้าชั่วนิรันดร์ถวายคำสรรเสริญแด่พระเจ้าชั่วนิรันดร์อาเมนสรรเสริญทุกคราสายตาเพ่งมองพระองค์มองที่พระองค์ความหวังเปรมปรีหัวใจทวินหาพระองค์เฝ้าคอยพระองค์และเมื่อพบพระองค์ทรงให้เรียวแรงต่อสู้ก็ไปพระองค์ทรงสถิตเพราะทรงสถิตทุกความกลัวเมื่อไล่สิ้นไปเราไม่กลัวและเมื่อพบพระองค์ทรงให้เรียวแรงต่อสู้ก้าวไปเมื่อเราพบพระองค์และเมื่อพบพระองค์ทรงให้เรียวแรงต่อสู้ก้าวไปเมื่อพบพระองค์และเมื่อพบพระองค์ทรงให้เรียวแรงต่อสู้ก้าวไปพระ
ราทรงสถิตทุกความกลัวมาลายสิ้นไปเราไม่กลัวทรงสถิตของพระองค์อาเมนHallelujah.
จะสอบหาและนมัสการไม่มีอะไรในโลกใบนี้ที่ข้าจะสอบหาและนมัสการไม่มีอะไรในโลกใบนมัสการพระองค์
กที่มืดมิดแต่ความสว่างในพระเยซูคริสต์นำพาเห็นพระสิริกายอยู่ในโลกที่เงียบงันส่งเติมดวงใจด้วยเพลงแห่งความมีชัยข้าจะสรรเสริญหรือทั้งโลกและทั้งจักรวาลไม่อาจต้านทานพระสิริแต่ทรงสถิตในข้างแสนน่าสนใจเมื่อใจนมัสการพระองค์ภายในชีวิตความรักและพระคุณ
มีพระองค์เพียงผู้เดียวข้าเทิดทูนความรักและพระคุณทุกสิ่งที่ข้ามีใช่ป่าประกาศถึงความสัตย์ซื่อของพระเจ้าพระองค์ทรงสัตย์ซื่อต่อเราทรงสัตย์ซื่อและเที่ยงตรงพระศิลามั่นคงมีพระองค์เพียงผู้เดียวข้าเทิดทูนความรักและพระคุณทุกสิ่งที่ข้ามีมอบถวายแด่พระองค์เราในการทรงสัตย์ซื่อเพราะทรงสัตย์ซื่อและเที่ยงตรงพระศิลามั่นคงมีพระองค์เพียงผู้เดียวข้าเทิดทูนใช่ความรักและพระคุณทุกสิ่งที่ข้ามีมอบถวายแด่พระองค์พระองค์สัตย์ซื่อต่อเราเพราะทรงสัตย์ซื่อและเที่ยงตรงพระศิลามั่นคงมีพระองค์เพียงผู้เดียวข้าเทิดทูนความรักและพระคุณทุกสิ่งที่ข้ามีแด่พระองค์แด่พระองค์ทรงสัตย์ซื่อทรงสัตย์ซื่อและเที่ยงตรงพระศิลามั่นคงมีพระองค์เพียงผู้ความรักและพระคุณทุกสิ่งที่ข้ามีมอบถวายแด่พระองค์เมื่อใจนมัสการพระองค์ภายในชีวิตเต็มล้นถวายดูให้เป็นดังเครื่องบูชามีพระองค์ผู้เดียวในดวงใจเมื่อใจนมัสการพระองค์ภายในชีวิตเต็มล้นถวายดวงใจให้เป็นดังเครื่องบูชามีพระองค์ผู้เดียวในดวงใจพระเยซูแค่เพียงพระองค์แค่
จิตวิญญาณข้าเต็มล้นเมื่อพระองค์สัมผัสจิตวิญญาณข้าเต็มล้นเมื่อพระองค์เสด็จมาจิตวิญญาณข้าเต็มล้นเมื่อยกเสียงสรรเสริญจิตวิญญาณข้าเต็มล้นเมื่อร้องขอพระนามจิตวิญญาณข้าเต็มล้นใช่เพราะพระองค์เติมเพราะพระองค์ประทับอยู่เหนือคำสรรเสริญอยู่เหนือเสียงเพลงที่เราร้องอยู่เหนือหัวใจที่นมัสการพระเจ้าเราสัมผัสได้เราสัมผัสได้ถึงการอยู่ด้วยของพระองค์เราสัมผัสถึงการเติมเต็มของพระองค์ในเวลานี้เพราะว่าเมื่อเราร้องเมื่อเรานมัสการพระองค์จิตวิญญาณภายในของเราได้รับการเติมเต็มใช่พระเจ้าเราอนุญาตให้พระองค์เติมเราในเวลานี้ขอพระองค์เติมเราเพราะว่าปากของเราจิตวิญญาณของเราจะสรรเสริญพระองค์อีกในเวลานี้สรรเสริญพระองค์จงสรรเสริญBody so
เพราะทรงเป็นองค์พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่เหนือ
ือฟ้าและโลกาสืบไปเราจึงอยากจะสรรเสริญพระนามพระองค์และอยากจะขอพระคุณที่ทรงมีราชกิจเราจะวางใจในความรักไม่ลอยราเพราะทรงเป็นองค์พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่เหนือฟ้าและโลกาสืบไปเราจึงอยากจะสรรเสริญพระนามพระองค์และอยากจะขอพระคุณที่ทรงมีราชกิจพระเจ้าของเราเพราะทรงเป็นน้องพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่เหนือฟ้าและโลกาสืบไปนิดนี้รักพระเจ้ายิ่งใหญ่พระเจ้ายิ่งใหญ่พระเจ้าของข้ายิ่งใหญ่พระเจ้าของข้ายิ่งใหญ่พระเจ้าของข้ายิ่งใหญ่สูงสุดพระเจ้าของข้ายิ่งใหญ่พระเจ้าของข้ายิ่งใหญ่พระเจ้าของพระนามสูงสุดใครยกพระนามพระเจ้าเหนือนามใดใดยกพระนามยกพระนามพระองค์ยกพระนามพระองค์ยกพระนามพระเจ้านี่คือเหตุผลที่เราสรรเสริญพระนามของพระเจ้าเพราะว่าพระนามของพระเจ้ายิ่งใหญ่สูงสุดพระเจ้าของข้ายิ่งใหญ่พระเจ้าของข้าเราจึงอยากจะสรรเสริญพระนามพระองค์และอยากจะขอพระคุณที่ทรงมีราชกิจอันยิ่งใหญ่เราจะวางใจในความรักไม่โรยราเพราะทรงเป็นองค์พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่เหนือฟ้าและโลกาเราจึงอยากจะสรรเสริญพระนามพระยกพระนามพระองค์และอยากจะขอพระคุณที่ทรงมีราชกิจอันยิ่งใหญ่จะลองขอบคุณพระองค์วางใจในความรักที่พระองค์มีราชกิจที่ยิ่งใหญ่สำหรับเราเราทรงเป็นองค์ทุกสิ่งที่พระองค์ทำสำหรับชีวิตของเราเราขอบคุณเราขอบคุณพระองค์จึงอยากจะสรรเสริญเราขอบคุณทุกสิ่งที่พระองค์ทำเพื่อเราขอบคุณถึงสิ่งที่พระองค์ทำเพื่อเราทั้งหลายเจอขอบพระคุณที่
ทรงมีราชกิจอันยิ่งใหญ่เราจะวางใจในความรักไม่โรยราเพราะทรงเป็นองค์พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่เหนือฟ้าและโลกาสืบไปเพราะทรงเป็นองค์พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่เหนือฟ้าและโลกาสืบไปเพราะทรงเป็นองค์พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่เหนือฟ้าและโลกาสืบไปเราสรรเสริญเราสรรเสริญสรรเสริญถึงสิ่งที่พระองค์กระทำเราสรรเสริญเราขอบพระคุณถึงสิ่งที่พระองค์กระทำเพื่อเราใช่พระเจ้าเราระลึกถึงเรามองเห็นถึงสิ่งที่พระองค์ทำเพื่อเราแล้วเราขอบพระคุณถึงสิ่งที่พระองค์ทำเพื่อเราที่ไม้กางเขนเราขอบคุณถึงสิ่งที่พระองค์ทำเพื่อเราเมื่อเรามองย้อนกลับไปในชีวิตของเราเห็นพระคุณของพระองค์เราเห็นพระพรนั้นมากมายเราเห็นความรักของพระองค์มากมายที่ช่วยเหลือเราที่นำพาเราที่โอบล้อมเราพระเจ้าและนี่คือสิ่งที่หัวใจของเราปรารถนาออกมาในเวลานี้คือขอบคุณพระองค์ด้วยหัวใจการขอบคุณและด้วยบทเพลงแห่งการสรรเสริญถึงพระนามของพระเจ้าพี่สัมผัสเหมือนกันถึงเสียงการขอบคุณเพราะนั้นพี่น้องเราอย่าอยู่เฉยกับการที่เราเองนั้นจะปลดปล่อยเสียงการขอบคุณจากหัวใจของเราให้เราลึกถึงสิ่งที่พระองค์ทรงทำเหนือชีวิตของเราเสมอพี่เชื่อว่าบทเพลงนี้เป็นบทเพลงที่พระเจ้ากำลังพูดคุยกับเราและเป็นบทเพลงที่พระเจ้ากำลังเหมือนพระองค์กำลังเงี่ยหูฟังจากสิ่งที่เราเองนั้นได้พูดคุยกับพระองค์วันนี้พระเจ้าไม่ได้เป็นพระเจ้าผู้ทรงอยู่เฉยแต่พระองค์เป็นพระเจ้าผู้ทรงเงี่ยหูฟังทุกสิ่งในชีวิตของเราเสียงคำขอบคุณของเรานั้นเป็นพลังอันยิ่งใหญ่ที่ฤทธิ์เดชของพระเจ้าจะถูกการปลดปล่อยให้เราขอบคุณพระองค์เหนือทุกสิ่งในชีวิตของเราขอบคุณพระองค์ด้วยลมหายใจของเราขอบคุณพระองค์ด้วยความรู้สึกของเราขอบคุณพระองค์ด้วยความจริงทั้งหมดในชีวิตของเราใช่พระเจ้าเราไม่มีพระองค์พระเจ้าเราไม่สามารถที่จะทำทุกสิ่งได้พระเจ้าเราขอบคุณพระองค์พระเจ้าในสิ่งที่เกินธรรมชาติที่เราเองนั้นจะทำได้หลายสิ่งแต่พระองค์เป็นพระเจ้าผู้ทรงนั้นปลดปล่อยสิ่งนั้นผ่านชีวิตของเราขอบคุณพระองค์พระเจ้าพระเจ้าหลายอย่างเราเผชิญสถานการณ์มากมายพระองค์เจ้าพระองค์ให้กำลังใจกับเราพระองค์ให้ความเข้าใจกับเราพระองค์สร้างหนทางใหม่กับเราในการที่เราจะเรียนรู้สิ่งนั้นเราขอบคุณพระองค์เราขอบคุณพระองค์พระเจ้าเราขอบคุณพระองค์
ัมผัสความสัตย์ซื่อและความซื่อตรงของพระองค์ที่มีในชีวิตของเราพี่สัมผัสแบบนี้ว่าพระองค์เป็นพระเจ้าที่จะไม่ทำสิ่งที่พระองค์ไม่ได้เป็นแบบนั้นพี่สัมผัสว่าถ้าพระองค์ทำให้ดวงอาทิตย์ขึ้นทางทิศตะวันออกแล้วพระองค์ทำให้ดวงอาทิตย์ตกได้ทางทิศตะวันตกและพระองค์ทำให้ดวงดาวนั้นสว่างไสวบนท้องฟ้าเสมอพี่ก็เชื่อว่าพระเจ้าจะเป็นพระเจ้าผู้ทรงสัตย์ซื่อและซื่อตรงมั่นคงเสมอในสิ่งที่พระองค์สัญญาไว้กับเราและความสัตย์ซื่อของพระองค์นั้นไม่เคยที่จะไม่ฟังเราและความมั่นคงของพระองค์คือพระองค์พร้อมที่จะหยิบยื่นสิ่งดีกับสิ่งที่เราร้องในหัวใจของเราเสมานั้นจะยึดมั่นในพระเจ้ายึดมั่นด้วยพระลักษณะที่พระองค์ทรงเป็นว่าถ้าพระองค์สัตย์ซื่อและพระองค์มั่นคงให้ฐานที่หัวใจของท่านว่าท่านก็จะสัตย์ซื่อต่อพระองค์แล้วท่านก็จะมั่นคงต่อพระองค์ด้วยเช่นเดียวกันบางครั้งการร้องเรียกหาการอวยพรกับสิ่งที่เรานั้นยังไม่เคยได้พบง่ายนิดเดียวแค่การที่เราเองนั้นเป็นในสิ่งที่พระองค์ทรงเป็นเรายึดมั่นในสิ่งที่พระองค์ทรงเป็นในชีวิตของเรามันเหมือนกับการที่เราเองนั้นขยายขอบเขตชีวิตของเราบนความจริงที่พระเจ้าจะเทลงมาเหนือชีวิตของเราพระพรมากมายเป็นของเราเมื่อเราเลือกเดินบนความสัตย์ซื่อในพระองค์ความจริงมากมายในพระพรของพระองค์จะปรากฏกับเราเมื่อเราเลือกที่เราจะมั่นคงในพระองค์ของเราทำให้ใจของเราอีกนั้นไม่แข็งกระด้างไปทำให้ใจของเราเองนั้นไม่หมดความมุมานะกับการที่เราจะยังเชื่อในพระองค์ใช่พระเจ้าขอให้สิ่งเหล่านี้ถูกปกคลุมไว้ด้วยความจริงของพระองค์เสมอด้วยพระวจนะที่เราอ่านทุกค่ำเช้าด้วยความจริงที่เราใคร่ครวญอยู่ทุกโมงยามพระเจ้าจะไม่มีสิ่งใดทำอันตรายหัวใจของเราได้พระองค์เจ้าพระเจ้าวันนี้หัวใจของเรายังเป็นใจเนื้ออยู่พระองค์เจ้ามันไม่เคยเป็นใจหินเลยหัวใจของเราพร้อมที่จะยอมรับเอาความจริงทั้งหมดของพระองค์แม้เราไม่เข้าใจก็ตามเราขอบคุณพระองค์พระบิดาสำหรับเย็นวันนี้พระองค์เจ้าที่ความสัตย์ซื่อและความเที่ยงตรงและมั่นคงในความรักของพระองค์นั้นชัดเจนจริงๆในชีวิตของเราเราขอบคุณพระองค์พระเจ้าเราขอบคุณพระองค์เราขอบคุณพระองค์